ก็ได้อันนี้จะเข้าแต่ขาได้มีอันนี้ไอ้แบบนี้ที่เราเก็บไว้ที่ไหนป้าสิยังไงฝากยังไงลงเหนือฝากที่ไหนป้าสิมันบอกว่านั่นคือมันแต่ที่นี่ไปสิคนรอดตอนนั้นฉันกดไม่ยาวอันตรายใช่ไหมไม่ลึกเหรอคะลูกงานไงล่ะเดินไปเลยเร็วแล้วมาดิ อยากมาดูแล้ว เคยกระโดดเลยนึงเอาเดี๋ยวจะตายมาแล้ว เลย